ดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะใน EP นี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของ Burnout กันอีกครั้งหนึ่งนะคะนิกจำได้ว่านิกเคยพูดไปแล้วนะเรื่องของเบื่อเหนื่อยหน่ายงานอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามีคนถามนิกมานิกก็จะคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะนิยามของการ Burnout เนี่ยมันคืออะไร Burnout เนี่ยถ้าภาษาไทยเนี่ยมันก็คือความเหนื่อยหน่ายในที่ทำงานใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเป็นหนักตรงที่ว่าไอ้ความเหนื่อยหน่ายเนี่ยมันไม่ใช่เหนื่อยหน่ายทางด้านกายอย่างเดียวมันเป็นการเหนื่อยหน่ายทางด้านกายแล้วก็ทางจิตใจแล้วก็ทางอารมณ์แล้วมันจะมีผลกระทบกับคุณภาพของการทำงานโดยเฉพาะถ้าเราเป็นพยาบาลเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกเบิร์นเอาท์เนี่ย Production ของเราเนี่ยมันจะไปกระทบกับความปลอดภัยของคนไข้ด้วยนะคะคือมันมีหลายองค์กรหลายโรงพยาบาลเขาก็ทำรีเสิร์ชออกมานะคะว่าไอ้เบิร์นเอาท์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะไอ้สาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็มาจากไอ้สิ่งแวดล้อมในการทำงานนั่นแหละนะคะแล้วก็การทำงานแบบ long hours ก็คือทำงานหลายชั่วโมงเป็นแบบระยะเวลานานของพยาบาลนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่2สาเหตุนี้ที่ทำให้เกิดอาการเบิร์นเอาท์นะคะเขาบอกออกมานะว่ามันมีหลายสาเหตุตัวอย่างเช่นพนักงานโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยก็ต้องไปดีลกับปัญหาที่เกิดจากการทำงานแบบ heavy workload หมายความว่ามีการทำงานแบบมากเกินไปนะคะแล้วก็ต้องไปเจอกับคนไข้ที่ difficult ก็คือคนไข้เนี่ยที่เรื่องมากพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วบางแผนกเนี่ยก็ต้องไปเจอกับคนไข้ที่ต้องเสียชีวิตนะแล้วก็บางแผนกบางวันบางโรงพยาบาลเนี่ยก็เจอปัญหากับไม่มีคนทำงานคือ understaffing นะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือว่าความร่วมมือร่วมใจของพนักงานในที่ทำงานนั้นๆนะคะแล้วเขาก็บอกว่าไอ้อาการเนี่ยของเบิร์นเอาท์เนี่ยมันมีอะไรบ้างเขาก็ลิสต์ออกมานะบอกว่าเป็นอาการที่เหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนแล้วก็อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดความอดทนต่ำนะคะแล้วก็ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีtendency ก็คือว่ามีความเป็นไปได้ว่าถ้าเราถูกเบิร์นเอาท์เนี่ยเราก็จะ call หมายความว่าเราก็จะโทรศัพท์มาลางานแบบว่าใช้ sick leave หรือว่า absent คือไม่มาทำงานเลยเพราะว่าไม่อยากมาทำงานเนื่องจากความเหนื่อยล้าทางร่างกายสมองและจิตใจนะคะโอ้โหนี่มันเป็นอาการที่แบบว่าค่อนข้างรุนแรงนะถ้าเกิดว่าเกิดอาการเบิร์นเอาท์ขึ้นมานะคะแล้วอย่างที่นิกพูดไปเขาบอกเลยนะว่าไอ้อาการเบิร์นเอาท์เนี่ยมันจะมีผลยังไงบ้างอันนี้ก็ไม่ใช่งานเฉพาะงานพยาบาลอย่างเดียวมันก็ทุกงานทุกคนมีโอกาสที่จะเกิดอาการแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าทาง nursing เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเบิร์นเอาท์ถ้าพยาบาลมีอาการเบิร์นเอาท์มากๆเนี่ยนะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพในการที่เราจะไปดูแลคนไข้แล้วก็ความปลอดภัยของคนไข้ด้วยนะคะซึ่งเป็นผู้มารับใช้บริการของเราใช่ไหมคะซึ่งมันก็ไม่ดีนะทีนี้เนี่ยเขาก็ให้โซลูชันมาว่าไอ้5เขาให้มา5อย่างนะเขาลิสต์มา5อย่างว่าไอ้โซลูชันเนี่ยที่ควรจะทำเมื่อเกิดอาการเบิร์นเอาท์เนี่ยนะคะก็คือว่าเขาเรียกว่า early intervention หมายความว่าไอ้ตัวเราเนี่ยที่เกิดอาการแบบนี้เนี่ยเราจะต้องรู้จักรู้เขารู้เราแล้วก็รู้ความรู้สึกรู้อารมณ์ของเราว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรนะคะการจะรู้จักอารมณ์แล้วก็ early intervention หมายความว่าการรับมือกับตรงนี้ได้ในจุดเริ่มต้นที่มันเพิ่งเกิดเนี่ยมันก็จะทำได้โดยการที่จะไปพูดคุยหรือว่าเข้าคลาสเรียนรู้เกี่ยวกับการรับมือในจุดนี้ตอนเริ่มต้นที่มันเกิดขึ้นมานะคะแล้วก็ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็ควรจะมีหน่วยงานซึ่งจะมารับรองแล้วก็มาช่วยพยาบาลที่เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะคะแล้วก็จะต้องมีนอกจากจะมีโปรแกรม
ที่จะมาเทรนนิ่งหรือว่าช่วยเหลือพยาบาลแล้วเนี่ยก็ควรจะมีกลุ่มที่ support หมายถึงว่าเหมือนกับเป็นพวก peer to peer support เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่เคยมีประสบการณ์ที่เกิดเบิร์นเอาท์ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเขาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาแล้วก็สามารถที่จะทำงานกลับไปทำงานได้อย่างมีคุณภาพเนี่ยก็ลองมานั่งดูซิมานั่งคุยกับเราดูซิว่าเขามีประสบการณ์แบบนี้นะมีอะไรมาแชร์บ้างเผื่อเราจะใช้เป็นประโยชน์ได้เมื่อเราในกรณีที่เราเนี่ยเกิดอาการเบิร์นเอาท์นะคะแล้วก็มันจะมีเรื่องของการอย่างที่บอกไปมันมีเรื่องของการเทรนนิ่งแล้วก็เรียนรู้นะคะอันนี้นึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะถ้าเขามีการ support ตรงนี้ขึ้นมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเอาละมาตอบคำถามตรงที่ว่านิกเนี่ยมีอาการเบิร์นเอาท์มั้งหรือเปล่าคำตอบก็คือมีค่ะแล้วก็มีบ่อยด้วยนะคะส่วนสาเหตุหลักๆเนี่ยของนิกเองเนี่ยนะที่ทำให้นิกเกิดอาการแบบนี้นี่ก็คือเรื่องของคนไข้ที่มันจู้จี้จุกจิกโดยไม่เป็นเหตุเป็นผลนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมในการทำงานบางอย่างนะคะคนไข้ที่จู้จิกแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยคือมันจี้จุดนิกจริงๆนะคือนิกเป็นคนที่มี weakness ก็คือจุดอ่อนของนิกตรงนี้นะคะคือยังไงรู้ไหมอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนิกไม่ได้ชอบพยาบาล 100% นะนิกชอบ 80% นะคะแต่อีก 20% เนี่ยมันก็เป็น weak point ของเราใช่ไหมและไอ้ weak point ของเราเนี่ยนะมันก็คือไอ้เรื่องนี้แหละคนไข้ที่มาจุกจิกจู้จี้โดยไม่มีเหตุผลใช่ไหมคือคนไข้ที่มีอาการหนักมานี่นะนิกชอบที่จะบริการเขานิกชอบที่จะให้บริการทำให้เขาเนี่ยหายแล้วก็กลับบ้านได้เร็วนะคะแต่ไอ้พวกที่มาจิกมาพูดไม่ดีนู่นนั่นน่ะคือมันไม่ไหวจริงๆแต่ว่านิกพยายามที่จะตัดปัญหาจุกจิกจู้จี้ตรงนี้ออกไปก็คือนิกเนี่ยจะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยอารมณ์เนี่ยมั่นคงที่สุดแล้วก็พยายามเนี่ยมองเขาให้เป็นคนไข้เพราะว่าเขาเจ็บเขาถึงมาแต่บางครั้งเนี่ยมันโอเวอร์นะมันเป็นการrequest แบบ over มากซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถทำให้ได้นะฮะแบบ request ของบางอย่างสิ่งบางอย่างทุกๆครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะซึ่งอันนี้คือมันก็ไม่เป็นเหตุเป็นผลนะฮะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งนิกเนี่ย list ออกมาว่าเป็นสิ่งที่นิกเนี่ย burn out ได้บ่อยที่สุดก็คืองานอะไรก็ตามที่ไม่ใช่งานที่เป็นงานหลักของเราแต่เราจะต้องไปรับผิดชอบนะฮะงานตรงนี้เนี่ยมันควรจะเป็นงานของเจ้าหน้าที่คนอื่นเจ้าหน้าที่วิชาชีพอื่นหรือแม้กระทั่งแผนกอื่นนะคะแต่ว่ามันมีอย่างนี้นะประมาณว่าแผนกอื่นไม่อยากทำเจ้าที่คนนั้นไม่อยากทำอ่ะพยาบาลก็รับไปสิประมาณอย่างนั้นอันนี้คือจี้จุดแบบหนักและชัดเจนคือสีหน้านี้แกจะออกไปก่อนใช่ไหมอย่างรับโทรศัพท์นู่นนี่นั่นทำงานจิปาถะซึ่งไม่ใช่เมนหลักของเราเมนหลักของเราก็คือดูแลคนไข้นะคะคือการดูแลของไข้ของนิกเนี่ยก็คือการดูแลคนไข้จริงๆจะเอางานนู่นนี่นั่นมาให้นิกทำเนี่ยทำได้แต่มันต้องมีเหตุผลและไอ้งานพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทำให้งานที่เราจะต้องไปดูแลคนไข้เนี่ยเวลาที่เราจะต้องไปดูแลคนไข้เนี่ยลดน้อยถอยลงไปซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องซึ่ง2 สิ่งที่นิกพูดไปเนี่ยมันทำให้นิกเกิดเบิร์นเอาท์มากที่สุดแล้วนิกรับปัญหากับตรงนี้ยังไงอย่างที่บอกไปกับคนไข้อย่างแรกที่ทำนี่ก็ต้องมาดูแลใจของตัวเองก่อนใช่ไหมนี่จะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยไม่อารมณ์เสียให้มากที่สุดแต่พยายามจะเข้าใจเขาแต่ถ้ามันเหลือจริงๆเนี่ยนี่ก็ต้องไปคุยกับหัวหน้าให้หัวหน้าเนี่ยมาดูซิว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันหลุดตรงไหนแล้วตรงไหนเนี่ยที่เขาเนี่ยสามารถที่จะซัพพอร์ตได้บ้างแต่สิ่งที่นิกเนี่ยอยากจะให้หัวหน้าทำมากกว่านั้นก็คือว่าแผนกที่ทำงานหรือหัวหน้าเนี่ยค
ควรจะมีการพูดคุยกับคนไข้ให้เข้าใจ เพราะว่าคนไข้เนี่ยมันไม่ได้ถูกเสมอไปนะถูกปะมันมีบางอย่างแหละซึ่งคนไข้ก็ทำเกินเลยไปก็คือมันจะต้องมีการให้เขาเข้าใจว่าเขาก็มีสิทธิใช่ไหมในการที่จะเรียกร้องนู่นนี่นั่นเมื่อมาป่วยที่โรงพยาบาลแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนไข้หรือผู้รับบริการเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจในสิทธิของพนักงานด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ทำอะไรได้ทุกอย่างเพราะว่าอยู่เป็นคนไข้แต่สิทธิของพนักงานเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนิกเคยบอกให้หัวหน้านิกเนี่ยทำแบบนี้เลยนะเพราะว่าที่ทำงานของนิกเนี่ยมันมีนะว่าสิทธิของคนไข้เป็นโปสเตอร์นะแปะไปนิกบอกเจ้านายนะบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะเอา workers rights เนี่ยแปะเลย side by side หมายความว่า patient rights worker rights แปะมันไปเลยถ้ารู้สึกว่าคนไข้มันทำไม่ถูกนะมันมาไม่ใช่มันขอโทษค่ะถ้าเขาเนี่ยมาทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ยมาทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่รู้จักว่า workers rights เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องมาละเมิดสิทธิของเราในฐานะที่เราเนี่ยเป็นผู้บริการนะฮะแล้วก็ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่องของการทำงานจิปาถะที่ไม่ใช่งานพยาบาลเนี่ยนิกเนี่ยบอกเจ้านายเสมอว่าไอ้พวกงานจิปาถะเนี่ยควรจะเอาออกไปแล้วให้ตำแหน่งอื่นนำมาทำแทนอย่างเช่นมันมี unit secretary ก็ให้เขาทำไปสิใช่ไหมคนรับโทรศัพท์ไม่ใช่พยาบาลที่จะต้องรับโทรศัพท์อย่างเดียวมันก็มีแผนกอื่นซึ่งรับโทรศัพท์หรือว่าช็อตโน้ตได้นะฮะรับโทรศัพท์ไม่ใช่ว่าใครโทรมาต้องเดี๋ยวนั้นมันไม่มีอะไร emergency หรอกใช่ไหมอยู่ก็รับโทรศัพท์ไปสิถ้าเกิดว่าเขาจะพูดกับพยาบาลปรึกษาพยาบาลนั้นก็ช็อตโน้ตไปเรามีเวลาเราค่อยโทรกลับมันไม่ใช่ว่า emergency จะต้องเดี๋ยวนั้นทันทีอันนี้ก็คือสิ่งที่มันจี้จุดนิกทำให้นิกเนี่ยเกิดเบิร์นเอาท์ใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่นิกเนี่ยทำต่อก็คือว่านิกจะต้องคุยกับหัวหน้าให้มันรู้เรื่องว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดทำให้เราเบิร์นเอาท์เนี่ยมันเกิดจากเราหรือว่าเกิดจากสิ่งแวดล้อมของคนไข้ถ้าเกิดจากเราเนี่ยนิกก็น้อมรับไปแก้ไขแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดจากคนไข้และสิ่งแวดล้อมเนี่ยนิกว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ได้แล้วก็ต้องทำให้ไอ้ตัวแฟกเตอร์2แฟกเตอร์เนี่ยมันเข้าใจแล้วก็จูนให้มันตรงกันเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้คนไข้มารักษาเราดูแลรักษาคนไข้กลับบ้านไปแฮปปี้สิ่งแวดล้อมถ้ามันไม่แมทช์กับการทำงานของเราเนี่ยเราก็ปรับคุยกับคนที่เข้าใจแล้วช่วยกันปรับมันก็จะทำให้องค์กรแล้วก็การดูแลคุณภาพในการดูแลคนไข้เนี่ยมันดีขึ้นทำให้เราเนี่ยทำงานในสิ่งที่เราเนี่ยได้assignมาเนี่ยได้เต็มที่เพื่อที่จะทำให้คุณภาพของการดูแลของคนไข้เนี่ยดีขึ้นตามที่เขาเนี่ย expect ให้เราทำจริงๆมันก็มีหลายอย่างนะที่นิกเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเวลาเนี่ยมันไม่อำนวยเพราะว่าเดี๋ยว EP นี้มันจะยาวเกินไปนะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยถ้ามีอะไรที่อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องเบิร์นเอาท์เนี่ยนิกมีเรื่องจะเล่าเยอะมากเพราะว่านิกก็ทำงานที่นี่มานานนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่จะว่าสนุกก็สนุกจะว่าไม่สนุกก็ไม่สนุกนะคะแต่ว่ามันก็เอาเป็นว่านิกก็แฮปปี้ที่จะแชร์ถ้าเกิดว่ามีคนถามมานะคะแล้วนิกบอกว่า EP นี้เนี่ยก็คงจะได้รับความสนใจแล้วก็มีประโยชน์สำหรับคนที่ถามนิกมาแล้วก็สำหรับคนที่มีอาการอย่างที่นิกเนี่ยประสบการณ์มานะคะสำหรับ EP นี้นิกขอลาไปก่อนและมาพบกันใหม่ในเล่าสู่กันฟังEP หน้านะคะสวัสดีค่ะ